20,000 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขเงินนะครับที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับได้ตั้งเอาไว้นะครับว่าจะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ในปี 2561 ในปีนี้นะครับแน่นอนครับนักท่องเที่ยวเข้ามาพี่น้องประชาชนชาวไทยเดินทางไปพักผ่อนนะครับกลับบ้านการใช้จ่ายนะครับการไปซื้อของการไปท่องเที่ยวเนี่ยย่อมก่อให้เกิดรายได้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยนะครับกับคนในแวดวงนะครับของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับว่าสถานการณ์นะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในวันนี้จากนโยบายรัฐนะครับจนถึงมือผู้ประกอบการและก็พี่น้องประชาชนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอต้อนรับคุณมิ่งขวัญนะครับเมธเมาลีนะครับอุปนายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมิ่งขวัญครับสวัสดีค่ะก่อนที่จะพูดถึงสงกรานต์นะฮะอยากรู้ภาพรวมไตรมาสแรกนะครับของปีนี้เกี่ยวกับตัวเลขของการท่องเที่ยวครับค่ะก็ในส่วนของสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวนะคะหรือแอตตาของเราเนี่ยเป็นสมาคมที่มีสำนักงานที่สนามบินแต่ก็เฉพาะที่กรุงเทพเท่านั้นปกติแล้วเนี่ยทางเราเนี่ยมีหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนามบินแล้วก็ส่งต่อให้สมาชิกนะคะยอดนักท่องเที่ยวเข้ามาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะประมาณ5,700,000 คนแต่ถ้าไตรมาสแรกปีนี้นะคะก็จะประมาณ500,000 คนค่ะ500,000 คนค่ะขอโทษค่ะ1,400,000 คนค่ะ1,400,000 คนค่ะ146ค่ะเกือบ1,500,000แล้วค่ะแสดงว่าช่วงที่จะเข้ามาในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้เนี่ยจะประมาณปกติแล้วในทางแอตตานะคะเราจะต้อนรับนักท่องเที่ยวเดือนละอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 500,000 คนต่อเดือนอันนี้เฉพาะกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะเราไม่รวมถึงที่นักท่องเที่ยวบินตรงไปที่ภูเก็ตหรือที่เชียงใหม่ค่ะคราวนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่มวันหยุดให้นะครับวันที่ 12 เมษายนเนี่ยในเชิงของธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยมันส่งผลในทิศทางหรือว่าเป็นสัญญาณที่บวกมากน้อยแค่ไหนจริงๆแล้วในภาพรวมนะคะสัญญาณดีมาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเพราะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะยอดตอนนี้ในภาพรวมของแอตตาขึ้นประมาณ 8% แล้วก็เต็มมาตลอดตั้งแต่มกรากุมภาเนื่องจากว่ามกรากุมภาเป็นวันชาติของจีนตรุษจีนหรือเราเรียกไงไม่ใช่วันชาติขอโทษแต่วันชาติจะเป็นเดือนตุลาจะเป็นวันตรุษจีนซึ่งนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาด้วยการแก้ปัญหาของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญและมีการปรับตัวของนักท่องเที่ยวอันนี้มียอดเพิ่มเข้ามาแล้วก็ประกอบกับเดือนเมษาที่จะเข้ามานี้มันตรงกับอีสเตอร์เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้มาเฉพาะสัญชาติจีนจะเป็นสัญชาติยุโรปนะคะแม้กระทั่งอาเซียนกลุ่มอาเซียนเองเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเมื่อเทียบกับปีที่แล้วในไตรมาสแรกนะคะแต่แค่ 2% เท่านั้นนะคะแต่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 18%อันนี้เหตุผลกับกลุ่มอาเซียนนี่เป็นกลุ่มประเทศไหนที่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญค่ะกลุ่มอาเซียนที่เห็นชัดเจนและเพิ่มขึ้นมามากกว่า 10% ก็คือเวียดนามค่ะเพราะว่าเวียดนามกำลังซื้อสูงเป็นตลาดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วคนเหล่านี้กลุ่มอาเซียนจะเข้ามาช่วงวีคเอนด์อันนี้ยอดของเราเดิมทีแอตตานะคะให้บริการสมาชิกเนี่ยเข้ามาอย่างน้อยเนี่ยวันละ 5,000 ถึง 8,000 แต่มกราเข้ามานี่10,000ตลอดค่ะต่อวันแล้วในช่วงระยะเวลาแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นอันนี้คิดว่าอะไรเป็นสาเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้การท่องเที่ยวของไทยดูเหมือนจะขยายตัวมากขึ้นไปเรื่อยๆและในเชิงคุณภาพมันมีการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนก็จะมีหลายปัจจัยนะคะข้อแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทที่เริ่มอ่อนตัวลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออ่อนตัวลงนักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าการมาเที่ยวเมืองไทยไม่ได้แพงเกินไปอันดับ2ก็อันนี้ต้องขอชมการท่องเที่ยวมีกิจกรรมการทำ PR ได้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวเมืองรองหรือเมืองอะไรที่หลากหลายเพราะฉะนั้นจะเป็นอะไรที่ดึงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความหลากหลายที่จะน่าเยี่ยมชมน่าเที่ยวอันนี้นะคะค่ะแล้วก็เศรษฐกิจที่ดีขึ้นอันนี้ก็มีภาพรวมเพราะว่าดิฉันเองก็เพิ่งกลับมาจาก ITB เบอร์ลินนะคะแล้วก็จะเห็นว่ากระแสนักท่องเที่ยวที่ถามหาเมืองไทยที่ติดอันดับอยู่แล้วในท็อป 10 เนี่ยก็จะมีกระแสมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มของ MICE หรือ Incentive อันนี้ก็จะย้อมส่องให้เห็นว่าทั่วโลกเศรษฐกิจเริ่มขยับตัวแม้กระทั่งภาคยุโรปเองเราเคยมียอด3 ปีที่แล้วเริ่มตกแต่ตอนนี้ก็เริ่มมี requirement เข้ามามากขึ้นเพราะนั้นก็ส่งผลว่าในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 เนี่ยแนวโน้มเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นตัวเลขสำหรับผู้ประกอบการเองนะครับได้รับผลกระทบไหมเพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเราก็มีเรื่องของ sharing economy มาพอสมควรนะครับสภาพตลาดมันเป็นยังไงสภาพตลาดอย่างนี้เราต้องอิงแต่ละสัญชาตินะคะถ้าในแง่ของเราจะแบ่งออกมาเป็นอย่างสมมติเอาย่อๆก็คือ3ภูมิภาคถ้าเป็นตลาดจีนซึ่งเขายังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อันนี้ก็ยังจะต้องพึ่งบริษัทนำเที่ยวแต่ในขณะเดียวกันตลาดเราเรียกกันว่า
FIT หรือ Individual Traveler คือนักท่องเที่ยวจีนที่พูดภาษาอังกฤษได้นักท่องเที่ยวจีนรุ่นใหม่แล้วมีระบบแอปพลิเคชันแบบใหม่อันนี้นักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางมาเอง และครั้งนี้เขาก็จะมาทางเชียงใหม่เชียงรายหรือบินตรงไปสมุยหรือภูเก็ตแต่นักท่องเที่ยวเหล่านี้เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและเข้ามาโดยที่ไม่ผ่านบริษัทนำเที่ยวแล้วพวกนี้จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแล้วอยู่นานขึ้นแล้วใช้โรงแรมระดับ 4-5 ดาวถามว่าตรงนี้มีผลกระทบไหมบริษัทนำเที่ยวมีผลกระทบเพราะเขาไม่ได้ผ่านมาเราโดยตรงเพราะเดิมทีเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วยอดนักท่องเที่ยวก่อนที่มีปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยนักท่องเที่ยวผ่านเข้ามาทางแอตตา 200% แต่ตอนนี้เมื่อปีที่แล้วติดลบ 59แต่ตอนนี้ติดลบ 19เพราะฉะนั้นเริ่มดีขึ้นอันนี้หมายถึงเฉพาะจีนอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าในภาพรวมแล้วยอดขึ้น 8%คือทุกสัญชาติรวมแล้วถ้าทีนี้ก็ตอบคำถามว่ามีผลกระทบไหมมีค่ะมีคือนักท่องเที่ยวเดินทางมาเองแล้วข้อ2ก็แทนที่จะตรงมาที่กรุงเทพก็จะบินตรงไปที่เชียงใหม่หรือไปที่ภูเก็ตโดยตรงอันนี้ก็จะทำให้เห็นแต่ถามว่าภาพรวมของการท่องเที่ยวหรือของกระทรวงท่องเที่ยวยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นค่ะอัตรานักท่องเที่ยวที่เป็นอินดิวิวดไม่ผ่านบริษัททัวร์เนี่ยเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่น่าสนใจไหมคะหรือว่ายังไงก็เป็นแค่นิชกลุ่มเล็กๆไม่จริงมันจะเพิ่มหรือเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อกี้พูดแค่จีนแต่ถามว่ายุโรปเขามาอย่างนั้นอยู่แล้วยุโรปมายุโรปเดิมทีอย่างบางประเทศไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรือเยอรมันซึ่งเยอรมันพูดภาษาอังกฤษได้แต่ฝรั่งเศสเนี่ยพูดไม่ได้หรือประเทศอื่นที่เป็นอย่างตะวันออกอย่างเช่นพวกสโลวีเนียหรือพวกนี้เป็นตลาดใหม่ปรากอย่างเงี้ยนะคะเป็นตลาดใหม่พวกนี้จะต้องพึ่งบริษัทนำเที่ยวแต่กลายเป็นว่ามาครั้งแรกพอมาครั้งที่2เขารู้จักเมืองไทยแล้วก็จะบินตรงก็อาจจะไปที่บีชโดยตรงไปทะเลโดยตรงอันนี้มีผลกระทบต่อบริษัทนำเที่ยวมากกว่า 30% ครับแล้วก็อาจจะเป็นพวกแอปพลิเคชันออนไลน์ซึ่งมีแต่โรงแรมอย่างเดียวอันนี้ก็จะซื้อโรงแรมมาแล้วก็จะผ่านโดยตรงแล้วก็ค่อยมาซื้อบริษัทนำเที่ยวที่เมืองไทยโดยตรงแต่ถ้าลักษณะอย่างนี้นะคะเขาเข้ามามักจะใช้ length of stay คือใช้เวลาอยู่ในเมืองไทยนานมากขึ้นซึ่งเป็นผลดีใช่ไหมซึ่งเป็นผลดีสำหรับรายได้เข้าประเทศครับค่ะสำหรับคนไทยเองนะครับคนไทยเองเนี่ยไทยเที่ยวไทยเนี่ยก็เที่ยวอยู่แล้วแต่อัตราการที่ไทยเที่ยวนอกก็ยังเติบโตโดยเฉพาะญี่ปุ่นเกาหลีซึ่งหรือไต้หวันตอนนี้ก็แข่งกันที่ฟรีวีซ่าอันนี้ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์เพราะว่าคนไทยอาจจะคิดว่าฉันเที่ยวไทยเมื่อไหร่ก็ได้แต่ฉันอยากไปเที่ยวเมืองนอกเพราะราคาไม่ได้สูงเลยอันนี้ก็ยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะอันนี้ทางแอตตาเนี่ยคิดว่ามันมีประเด็นอะไรที่เป็นข้อจำกัดไหมสำหรับการท่องเที่ยวในบ้านเราซึ่งรัฐบาลควรเข้ามาดูแลอย่างผมไปต่างประเทศเนี่ยชาวต่างประเทศจะชอบบ่นว่าเราไม่มีเว็บไซต์ที่มีข้อมูลเรื่องของการเดินทางอะไรเงี้ยอยู่ในที่เดียวกันและส่วนมากก็จะเป็นเว็บไซต์ภาษาไทยก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับจองรถไฟก็ไม่ได้จะจองรถทัวร์ก็ไม่ได้คือเหมือนเขาบริหารจัดการชีวิตเขาไม่ค่อยได้สำหรับนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่แอตตาเห็นปัญหาตรงนี้ไหมครับเห็นค่ะทีนี้กระทรวงท่องเที่ยวก็เห็นพอดีก็ตัวมิ่งขวัญเองก็ถูกเชิญโดยกระทรวงท่องเที่ยวให้ไปเปิดเรื่องรู้สึกจากกระทรวงท่องเที่ยวจัดทำเว็บไซต์เรื่อง directory.com ประมาณนี้นะคะท่องเที่ยว tourism.com คือพยายามจะทำแอปให้กับนักท่องเที่ยว individual traveler เข้ามาเดินทางเองแต่ระบบอย่างเงี้ยเขาให้ผู้ประกอบการแต่ละจังหวัดหรือผู้ปกครองท้องถิ่นเข้าไปกรอกเองแล้วมันดีไหมฮะหรือว่ามันดีแต่มันใช้เวลาและเขาเพิ่งแค่เริ่มต้นทางเราเองแอตตาก็ให้คำแนะนำว่าอย่างสิงคโปร์เพื่อนบ้านเราเนี่ยแอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นแอนิเมชันอย่างเราเข้าไปเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยในเมืองเราพักโรงแรมเนี่ยเรากดเข้าไปที่โรงแรมมันก็จะขึ้นแผนที่มาว่าตรงนี้มีร้านข้าวมันไก่ตรงนี้มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยคอนเทนต์หรือข้อมูลของการท่องเที่ยวยังไม่ได้มากพอทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือความปลอดภัยนักท่องเที่ยวหรือการสื่อสารหรืออะไรหลายๆอย่างเราบอกมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเดือนแอตตานะฮะเฉพาะมกราไตรมาสแรกนะฮะ 800,000 คนเข้าไปแล้วอันนี้เฉพาะผ่านแอตตาแต่ถ้าไม่ผ่านหรือมากันเองเนี่ยถามว่าภาษาการสื่อสารจะรู้ไหมหรือการไปสู่เมืองรองแน่นอนเป็นการกระจายรายได้แต่ความพร้อมล่ะแล้วเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตก็เคยให้ข้อมูลกับการท่องเที่ยวนะคะกับกระทรวงว่าเราควรจะมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi คุณส่งเสริมให้เดินทางเมืองรองแต่ถ้าเรามี Wi-Fi มันก็จะมี Google คอยแปลให้อย่างเงี้ยแต่ถามว่าเราพร้อมทุกชุมชนหรือเปล่าคือระดับ infrastructure ยังไม่พร้อมที่จะรองรับเรื่องนี้แล้วเห็นวี่แววว่าระบบทั้ง data ต่างๆใช่ไหมคะที่มันจะต้องพร้อมซึ่งเ
เทคโนโลยีสมัยนี้มันไม่น่าจะต้องใช้เวลานานแล้วกับการใช้ข้อมูลเหล่านี้มาบริหาร 2 infrastructure เห็นความหวังว่ามันจะสำเร็จได้โดยระยะเวลาอันใกล้ไหมคะคิดว่าความเป็นไปได้มีค่ะเพราะว่าทุกคนก็ทุกหน่วยภาคพยายามที่จะผลักดันแต่ถามว่าความพร้อมแค่ไหนอันนี้ก็ต้องอยู่ที่หลายๆฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเปิดเร็วไปไหมเราก็คงจะประชุมกันหลายนัดแต่ถามว่าวันนี้ถ้าเราจะท่องเที่ยวเข้าไปเลยเนี่ยก็คงต้องเร่งด่วนค่ะแต่ถามว่าพร้อมวันนี้ไหมคิดว่ายังไม่พร้อมนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสไหมภายในปี2 ปีก็ได้แต่ที่เราจะไปพูดไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่ผู้ประกอบการท้องถิ่นเนี่ยมีความพร้อมด้วยหรือเปล่าแล้วการผลักดันความช่วยเหลือจากภาครัฐที่ทำความเข้าใจลงไปเป็นพี่เลี้ยงดูแลหรือเปล่าอปท.เข้ามาดูแลส่วนนี้แต่อปท.มีจำนวนอัตราคนมากเพียงพอไหมกับจำนวน33 วิลเลจที่เขาตั้งขึ้นมาว่าจะให้เป็นมาตรฐานเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมชุมชนที่ได้ตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยค่ะกลุ่มนักท่องเที่ยวนะที่โอเคในช่วงระยะ 2-3 ปีให้หลังเนี่ยนะครับเราจะเห็นข่าวการเสียชีวิตนะครับอย่างเป็นปริศนาบ้างไม่เป็นปริศนาบ้างนะครับในประเทศไทยของชาวต่างชาตินะครับภาพลักษณ์นะครับในมุมมองของแอตตาเนี่ยตอนนี้เนี่ยประเมินความคาดหวังของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาไทยโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนี้ยังไงบ้างคิดว่านะคะจริงเราก็ไม่อยากจะมองเป็นภาพลบแต่เราควรจะระวังแล้วก็สิ่งที่ตอนนี้ภาพลักษณ์ประเทศไทยเนี่ย ข้อที่หนึ่งถ้าในแง่ของคนยุโรเปียนนะคะหรือประเทศจีนเองก็ตามเนี่ยเราควรจะมี2 เรื่องที่1ก็คือความปลอดภัยโดยเฉพาะไม่อยากจะเอ่ยเป็นจังหวัดบางเกาะบางเกาะเนี่ยซึ่งมีปาร์ตี้มีอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะเพิ่มอัตรากำลังคนไหมข้อที่1อันนั้นเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุอันที่2เราควรจะมีการอบรมผู้ประกอบการท้องถิ่นไหมว่าควรจะทำยังไงช่วยกันดูแลเป็นเจ้าบ้านที่ดีอย่างไรอันนี้ซึ่งทำอยู่แล้วนะคะแต่มีการวัดผลหรือเปล่าอันนี้ข้อที่1เรื่องความปลอดภัยท่องเที่ยวไม่ว่าการจะชิงทรัพย์หรือแม้กระทั่งจังหวัดที่เป็นจังหวัดคุณโปรโมทให้เป็นไมซ์ซิตี้หรือเป็นจังหวัดใหญ่ไม่ใช่จังหวัดรองแต่ในบางหาดเนี่ยเมื่อมีปาร์ตี้กันแล้วเมื่อมีอะไรกันแล้วเนี่ยอันนี้ก็คิดว่าเราควรจะเพิ่มความระมัดระวังข้อที่2เรื่องความสะอาดหลายเกาะหรือแม้กระทั่งตัวจังหวัดใหญ่เองก็มีการพูดถึงขยะที่มีพนักงานไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาขยะเนี่ยเราควรจะลงไปดูเพราะว่าได้ยินมากเลยโดยเฉพาะตามเกาะต่างๆเรื่องความสะอาดซึ่งนักท่องเที่ยวเองอาจจะทิ้งหรือคนท้องถิ่นอาจจะไม่มีเวลาเก็บอันนี้สิ่งสำคัญมากๆก็ประเด็นเรื่องของการโกงราคาอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะนี่นักท่องเที่ยวก็จะบ่นเยอะแต่หลังๆเขาก็บอกว่าเขารู้แล้วนะเขาเริ่มมีข้อมูลว่าแท็กซี่มันต้องเท่านี้อย่างนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังได้ยินปัญหาแบบนี้อยู่เรื่อยๆอันนี้มีการมองว่าควรจะแก้ปัญหาในระยะยาวแค่ไหนไหมฮะอันนี้พูดตรงๆนะคะว่าเรื่องการโกงราคาหรือราคาที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปบอกที่รัฐบาลว่าการที่เราส่งเสริมให้มีการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวด้วยตัวเองความพร้อมของประเทศไทยหรือแอปพลิเคชันความทันสมัยต่างๆหรืออินโฟเมชันเราให้พร้อมแค่ไหนเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถภาครัฐอาจจะมาควบคุมหรือจะให้ทางแอตตาซึ่งเป็นภาคเอกชนควบคุมเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการประสานงานกันให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเดินทางคุณควรจะเป็นรีวิซิเตอร์หรือคุณควรจะรู้และมีข้อมูลที่เตรียมพร้อมใช่ไหมคะอย่างที่เราไปญี่ปุ่นทุกวันนี้มีภาษาไทยแล้วไม่ว่าจะเป็นเมืองอะไรแล้วก็ใช่ทุกอย่างคือเป็นภาษาไทยทุกอย่างแล้วก็ความพร้อมก็คือเขาสามารถที่จะมีข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นภาษาของเขาแต่ของประเทศไทยเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเราพร้อมไหมตรงนี้เป็นบางเมืองเท่านั้นเพราะนั้นจะแก้ปัญหาอย่างไรถ้าผ่านนักท่องเที่ยวคุณกลับบอกว่ามากับบริษัทนำเที่ยวเป็นการอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าคุณไปเปิดโลกใหม่โดยที่เดินทางด้วยตัวเองแต่การโปรโมทสิ่งเหล่านี้บางทีมองว่ามันก็จะมีสิ่งอะไรที่ซ่อนเร้นหรือเซอร์ไพรส์เนี่ยนะคะเพราะนั้นก็อยากจะให้ทางภาครัฐทำงานคู่กับภาคเอกชนมากขึ้นเขาอาจจะเอาเป็นจุดแข็งการท่องเที่ยวประเทศไทยก็ได้นะคะ1มีความปลอดภัย2ต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้ต้องคิดหากลเม็ดเคล็ดลับในการต่อรองกับแต่เมืองไทยยังดีพี่เจออินเดียเข้าไปทีนี้เป็นความสนุกอีกแบบของการมาเที่ยวเราไม่กล้าพูดว่าจะต้องมาผ่านบริษัทนำเที่ยวเราก็แค่ได้บอกว่าก็ต้องให้อินโฟเมชันแต่ก็มีนักท่องเที่ยวที่มีอินโฟเมชันที่ไม่ได้มีภาษาเขาอย่างเมืองบางเมืองเนี่ยเรามีภาษาจีนจริงแต่เฉพาะเมืองหลักแล้วเมืองรองมีภาษาจีนหรือยังแล้วเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยการสื่อสารไม่ชัดเจนเกิดความเข้าใจผิดแทนที่จะสร้างความประทับใจกับไม่สร้างความประทับใจไอ้สิ่งเหล่านี้คิดว่ามันควรจะไปคู่กันมากกว่าที่จะต่างคนต่างทำครับคุณมิ่งขวัญครับเงื่อนไขสถานการณ์ทางการเมืองและความมั่นคงนะเพราะมันก็ขออภัยมันมีประท้วงนะฮะหรือว่าประเด็นเรื่องความมั่นคงนะครับการก่อเหตุความรุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมาในช่วงเทศกาลที่มีคนอยู่เยอะเนี่ย
แอตตาสื่อสารกับนักท่องเที่ยวยังไงบ้าง แอตตาถ้าสมมุติว่าหมายถึงว่าเกิดหรือยังเกิดแล้วใช่ไหม ในสถานการณ์ หลังและก็ก่อนสงกรานต์เนี่ยครับ โอเคปกติแล้วเนี่ยแอตตาก็จะมีเมมเบอร์ซึ่งเป็นบริษัทนำเที่ยว ครับ ซึ่งจะทำงานใกล้ชิดกับบริษัทต่างชาติก็คือโอเวอร์ซีคือบริษัทนำเที่ยวที่อยู่ต่างประเทศแต่ละประเทศนั้นๆเวลาที่เกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยทางเราก็จะรีบแก้สถานการณ์โดยการที่ 1 แจ้งทางบริษัทนำเที่ยวหรือแจ้งทางกระทรวงท่องเที่ยวนะคะหรือทางททให้ทำ press release ออกมาทันทีในขณะเดียวกันเราก็ต้องช่วยตัวเองว่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้คือพูดในด้านบวกเพื่อจะแก้ไขสถานการณ์แล้วก็ข้อที่ 3 เราพร้อมจะเข้าไปช่วยเหลือคือหมายความว่าถ้าเกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรืออะไรเนี่ยเราสามารถที่จะส่งไม่ว่าจะเป็นมัคคุเทศก์หรือการนำนักท่องเที่ยวไปเนี้ยเราจะส่งเข้าไปโดยที่ช่วยเหลือทันที เพื่อจะให้เกิดภาพลักษณ์คือหมายความว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆเราสามารถจะแก้ไขสถานการณ์และยินดีให้ความช่วยเหลือทันทีเลยค่ะภายใน24 ชั่วโมงค่ะอันนี้คือการแล้วก็พร้อมให้คำแนะนำไม่ว่าจะเกิดต้องการความช่วยเหลือประเภทไหนหรือจะแจ้งญาติอะไรเงี้ยอันนี้เราพร้อมแอตตาจะพร้อมที่จะช่วยภายใน24 ชั่วโมงทันทีเพื่อจะพลิกสถานการณ์ให้มันดียิ่งขึ้นไม่ให้มันแย่ลงไปอีก ครับแอตตาคิดว่าประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเรื่องของเมืองใหญ่ในเมืองรองเรื่องของไม้ซึ่งดูเหมือนว่าจะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆแอตตาคิดว่ายังคงมีช่องทางในแง่ของการสนับสนุนการท่องเที่ยวในมิติอะไรอื่นๆอีกไหมฮะซึ่งมีศักยภาพที่จะทำให้เราโตอย่างในต่างประเทศเขาก็จะมีเรื่องมิวเซียมใช่ไหมฮะมีเรื่องเกี่ยวกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้องการที่จะโฟกัสให้มัน Family Friendly มากขึ้นตรงนี้คิดว่าเรายังมีช่องทางอยู่ไหมฮะประเทศไทยยังมีหลายช่องทางนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ยที่มองเห็นนะคะก็จะเป็นเรื่องของ Friendly Design ก็คือว่าการส่งเสริมของคนทั้งมวลซึ่งไม่ใช่แค่คนพิการแต่เราจะหมายถึงผู้สูงอายุใช่ไหมคะผู้สูงอายุเนี่ยโหเป็นอะไรที่มหาศาลหมายถึงเป็นตลาดที่เราเก็บเกี่ยวได้มหาศาลถ้าเราพูดถึงเรื่องคนพิการมันก็จะเป็น niche very niche แต่ถ้าเราพูดถึงผู้สูงอายุมีเยอะมันเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นประเทศไทยยังรองรับได้ว่าการที่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วเนี่ยเรามีสถานที่หรือแหล่งท่องเที่ยวที่รองรับซึ่งเราเรียกว่า tourism for all คือสำหรับทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทางลาดหรือแม้กระทั่งทางโรงแรมซึ่งเราสามารถจะขึ้นไปโดยรถเข็นหรือแม้กระทั่งเด็กอ่อนไม่ใช่เด็กอ่อนหมายถึงว่าหญิงตั้งครรภ์แต่เราพูดในภาพรวมคือ for all แทนที่มันจะเดินลำบากทางชันเนี่ยเราก็มีอะไรพวกนี้สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมแต่ยังไม่พร้อมนะของจริงยังไม่พร้อมโอ้อย่าว่าแต่จะ friendly for all เลยค่ะ friendly for strong people ยังไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นช่องทางเจอแค่บันไดขึ้นสะพานลอยอย่างเงี้ยก็จะแย่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอฝากภาครัฐหรือลิฟต์ที่เป็นปัญหาลิฟต์ BTS อย่างเงี้ยก็ยังใช้งานไม่ได้แล้วนี่คือคนพิการเลยถ้าเกิดเราบอกว่าการท่องเที่ยว for all แล้วเป็นการท่องเที่ยวของผู้สูงวัยซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆมหาศาลแล้วอย่างล่าสุดนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่เขาถ่ายรูปไปลงในโซเชียลมีเดียกันก็คือแลกเหรียญที่หนึ่งซื้อตั๋วอีกที่หนึ่งแล้วก็แบบมันไม่มีคือในต่างประเทศรถใต้ดินรถไฟฟ้ารถเมล์เนี่ยใช้ตั๋วใบเดียวกันหมดของไทยเราก็ยังไม่สามารถเกิดระบบอะไรแบบนั้นได้เลยตรงนี้คงต้องฝากภาครัฐว่าลงเข้าไปทำงานอย่างจริงจังและมีการวัดผลทุกครั้งที่มีการพัฒนาเรามักจะลืมที่จะวัดผลหรือวัดผลล่าช้าไปหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราจริงจังตรงนี้จะเกิดเงินเข้ามามหาศาลแล้วก็ณตอนนี้ในเอเชียเนี่ยหมายถึงเอเชียอินโดไชน่านะหมายถึงในกลุ่มของอาเซียนคันทรีเนี่ยตัวนี้ประเทศไทยยังโดดเด่นแล้วทุกประเทศในรอบบ้านเราเนี่ยประเทศไทยยังนำแล้วยังไม่มีถ้าเราสามารถทำได้เราจะนำมาซึ่งเงินเข้าเม็ดเงินซึ่งตรงคิดว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลยแล้วก็เข้ามาไม่รู้จักจบมาเพราะว่าคนสูงอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เราก็เริ่มเห็นการปรับตัวนะอย่างมาเลเซียก็พยายามส่งเสริมนโยบายที่เรียกว่ามาเลเซีย second home คือมีท่องเที่ยวด้วยแต่ให้มาเป็นลักษณะของการให้วีซ่าเพื่ออยู่ยาวเพราะผู้สูงอายุไม่แย่งงานใครทำแน่นอนพวกนี้คือคนมาสเปนอย่างเดียวใช่ไหมมาสเปนกับเรื่องของสุขภาพอนามัยเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องของการท่องเที่ยวอากาศดีอะไรทำนองเนี้ยอันนี้แอตตาคิดว่ามันยังพอมีช่องที่เราจะพัฒนาตัวนี้ได้ไหมผมเข้าใจว่าเราเป็นประเทศแรกๆที่พูดเรื่องนี้นะสุดท้ายก็ไปไม่รอดแล้วก็ประเทศอื่นก็เอาไปทำอาจจะด้วยเรื่องของการเมืองที่ยังไม่มั่นคงถ้าเกิดเรามั่นคงเมื่อไหร่นี่ก็ไม่อยากไปแตะเรื่องการเมืองเยอะนะคะแต่ว่านอกจากเรื่องของ senior citizen หรือผู้สูงอายุแล้วนะเราจะมีเรื่องของ medical tourism ซึ่งคงทราบกันดีว่าตลาด Middle East เนี่ยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยซึ่งเขาขยายไม่รู้จะขยายยังไงตามมาด้วยโรงพยาบาลกรุงเทพหรือโรงพยาบาลอื่นๆและยังตามมาด้วยตอนนี้ที่กำลังนิยมนะคะแข่งกันกับเกาหลีก็คือเรื่องศัลยกรรมถูกต้องเพราะนั้นเนี่ยชาวจีนเองแม้กระทั่งฝรั่งยุโรปเองเนี่ยเขาบอกว่ามาทำศัลยกรรมเมืองไทยนี่ถูกมาก
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นตลาดที่ตามมาหรือไม่ใช่เรื่อง wellness and spa แต่ว่าเขมรเองเขาก็จะมีนะฮะไม่ใช่ไทยมาซาจนะคัมโบเดียนมาซาจหรือคาเมรมาซาจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ไม่ใช่ประเด็นเพราะเรามีเตอร์กิชบาสเรามีโอ้โหสวีดิชอะไรพวกนี้ซึ่งจะแข่งกันมายาวนานแต่ยังไงไทยก็ยังติดอันดับมันสิ่งเหล่านี้มันจะแตกย่อยออกมาซึ่งเป็นช่องทางที่มหาศาลติดอันดับแต่ก็พลิกตาไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าประเทศอื่นๆเขาก็ ตามมาเหมือนกัน เขาก็ไม่หยุดเหมือนกัน ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะตอนนี้ล่าสุดยอดจองโรงแรมเป็นไงบ้างครับทิศทางตอนนี้ Booking Forward นะคะเดือนเมษาเต็มแล้วเต็มหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องออนไลน์อันนี้ก็จะยาวไปจนถึงเริ่มจะ Booking พฤษภาละเดือน6เดือน7ละนะเพราะฉะนั้นถามว่าเต็มไหมเมืองหลักๆค่อนข้างจะเต็มก็ต้องรอทีนี้ก็จะต้องหายังไงก็จะต้องเป็นบูติกโฮเทลอันนี้ก็จะเป็นการกระจายรายได้ไปสู่โรงแรมทีนี้เราก็ต้องเข้าไปดูเรื่องความปลอดภัยความสะอาดแล้วก็ปัญหาต่างๆนะฮะอันนี้ก็คิดว่าสงกรานต์ปีนี้น่าจะเพิ่มรายได้อย่างน้อยก็น่าจะ 8-10% นะคะตามเมืองหลักต่างๆส่วนเมืองรองแน่นอนก็ย่อมกระจายมาทีนี้เราก็ต้องเพิ่มอัตรากำลังคนอย่างตัวแอตตาเองที่แน่ๆณปัจจุบันนะคะตั้งแต่มกรามาเนี่ย10,000 คนต่อวันตอนนี้ก็คาดว่าสงกรานต์น่าจะเพิ่มเป็น 15,000 คนต่อวันมีประเด็นอะไรที่เป็นห่วงไหมครับโดยเฉพาะสำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ประเด็นที่น่าจะเป็นห่วงก็น่าจะเป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเองไม่ผ่านบริษัทนำเที่ยวอาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกของคนไทยทุกคนถ้าเป็นเมืองหลักไม่ห่วงเมืองรองก็ไม่ห่วงแต่จะเป็นพวกที่คิดสั้นแล้วก็อาจจะเป็นอยากที่ได้เงินเร็วหรือทำอะไรที่คิดเร็วแล้วมักจะฉวยโอกาสอันนี้จะตามมาซึ่งปัญหามหาศาลแล้วโดยเฉพาะการจัดงานปาร์ตี้ซึ่งบางทีเราไม่รู้เราชวนเพื่อนไปเหอะไม่มีอะไรแต่ภาพลักษณ์ออกมาถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแม้กระทั่งเรื่องหัวใจวายนักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะไปปาร์ตี้กันมากเกินไปกินเหล้ามากเกินไปฟูลมูนมากเกินไปแต่สิ่งที่ออกมามันลบหมดเลยคือการแก้ปัญหาเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยมันใช้เวลานานแล้วความเสียหายมันประเมินค่าไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมก็คงต้องอาศัยสื่อทีวีที่ช่วยโปรโมทสร้างคอนเทนต์สร้างกระแสก็อาจจะขออนุญาตเล่าประสบการณ์เคยไปฮาวายเดินทางวันแรกที่เหยียบแผ่นดินฮาวายเนี่ยอิมิเกรชันดำใหญ่มากเลยคำแรกที่เขาพูดอโลฮะซึ่งเรารู้สึกโอ้โหอะไรเนี่ยประทับใจหรือเราเดินไปในถนนเนี่ยเราหลงทางอ่ะเจอแบบอเมริกันตัวใหญ่มากเด็กกว่าแต่ละแบบเย่แต่ว่าอโลฮะทุกไปไหนก็อโลฮะแปลว่าสวัสดีอโลฮะแล้วเขาก็พาเราไปถึงโรงแรมอันเนี้ยถ้าทีวีทุกสื่อช่วยกันโปรโมทเรารักบ้านเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีการสร้างเหมือนเราติดละครเงี้ยแต่เราสร้างปลูกฝังโดยการใช้สื่อทีวีเนี่ยให้รักนักท่องเที่ยวคุณจะเป็นยังไงก็ตามนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องมาก่อนอันนี้ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สร้างกระแสแล้วคงต้องฝากเอาไว้นะคะแล้วก็การจะเป็นการแก้ปัญหาแม้ไม่มากก็น้อยอันนี้คงต้องฝากไว้เรื่องภาษาแล้วฮะเรื่องการใช้ภาษาของคนไทยเนี่ยเป็นข้อจำกัดบ้างไหมฮะไม่นะคะไม่เลยเพราะว่าบางทีเห็นสื่อกันไม่รู้เรื่องแต่แค่รอยยิ้มและการช่วยเหลือมันจะมีฟิล์มอันนึงของนักท่องเที่ยวที่หลงติดเกาะที่ระยองแล้วก็รู้สึกจะทโปรโมทมันขึ้นชื่อว่า I Hate Thailand ไม่ทราบว่าได้ดูกันหรือเปล่าที่เขากระเป๋าหายแล้วลิงเอาไปแค่เราช่วยเรามาจากใจเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างแก้ปัญหาคิดว่าแค่ทำอะไรที่ปลุกฝังจิตใต้สำนึกเนี่ยคิดว่าพอซึ่งไทยมีอยู่แล้วสำหรับคนไทยเองเนี่ยตอนนี้ถ้าพูดถึงมาตรการของรัฐเนี่ยมันจะมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนโอเคเที่ยวตอนนี้เอาไปลดหย่อนภาษีเพื่อกระตุ้นนะช่วงนี้เนี่ยตอนนี้มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคาดหวังคิดว่ามีส่วนช่วยนะคะแต่ว่าเท่าที่ได้พูดคุยกับทางภาครัฐนะเพราะมีการประชุมกับภาครัฐบ่อยๆตัวลดภาษีเนี่ยเรายังช่วยเหลือให้กับนักท่องเที่ยวแต่ตัวบริษัทนำเที่ยวเองเนี่ยยังไม่ได้ประโยชน์ตรงนี้แต่ว่าจะมีการปรึกษาหารือตอนนี้ในแง่ของแอตตานะคะตัวมิ่งขวัญเองเนี่ยก็มีการกำลังทำเรื่องนำเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเรานำนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเนี่ยเราควรจะได้รับหย่อนภาษีไหมโดยการโปรโมทให้ไปเยี่ยมชุมชนทีนี้จะเยี่ยมชุมชนเนี่ยชาวต่างชาติที่มาจากยุโรปเนี่ยเขาอยากเยี่ยมมากกว่า1ชุมชนทีนี้ถ้าเราเยี่ยมได้ 2-3 ชุมชนเนี่ยจะลดภาษีอย่างน้อยสัก 3-5% ซึ่งเฉลี่ยออกมาแล้ว 15,000 เนี่ยก็น่าจะประมาณ450 บาทต่อคนซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพราะว่าทางบริษัทนำเที่ยวเองก็ซัฟเฟอร์ไม่ว่าจะสถานการณ์ต่างๆการท่องเที่ยวจะเจออุปสรรคตลอดเวลาและการท่องเที่ยวจะเป็นอะไรที่เซนซิทีฟคือมีปัญหาปุ๊บนักท่องเที่ยวยกเลิกแล้วเราเจอกันมาตลอด
เราช่วยเหลือกันมาตลอดเพราะอันนี้อาจจะเป็นการกระตุ้นให้บริษัทนำเที่ยวช่วยกันผลักดันให้ขายเมืองรองในขณะเดียวกันบริษัทนำเที่ยวก็จะช่วยควบคุมปริมาณนักท่องเที่ยวให้กระจายไปที่อื่นๆแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเซฟตี้อะไรต่างๆถ้าบริษัทนำเที่ยวเข้ามาเขาสามารถควบคุมได้แล้วตอนนี้ทุกคนพูดกันเรื่องเมืองรองไม่แน่ใจว่าแอตตาต้องไปทำงานร่วมกับการปกครองส่วนท้องถิ่นไหมคะเพราะว่าเวลาเป็นเมืองรองเนี่ยคนที่อยู่ใกล้ชิดกับชุมชนหรือว่าเวลาเราเที่ยวเรื่องเราพูดเรื่องเอานักท่องเที่ยวไปอย่างชุมชนเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องเทศบาลเรื่องอบต.ใช่ค่ะใช่ค่ะคือแอตตาถูกเชิญให้ประชุมทุกครั้งที่มีการจัดการแต่ว่าการจัดการจริงๆเนี่ยเราก็ต้องฝากให้ทางอบต.หรืออบจ.ที่เขาควบคุมทีนี้ถามว่าแอตตามีหน้าที่หยิบจับ Product แล้วนำไปขายให้กับชาวต่างชาติเราได้แค่คอมเมนต์ว่าเราต้องการอย่างนั้นอย่างนี้นะคะตรงนี้แต่ถามว่าแอตตาเห็นปัญหาแอตตาก็ต้องนำปัญหาไปสอนเขาไปบอกเขาว่าระวังนะจุดนี้จะต้องทำยังไงพัฒนาอย่างไรในขณะเดียวกันแอตตาก็ทำงานร่วมกับอปท.นะคะซึ่งจะเป็นการควบคุมไม่ให้นักท่องเที่ยวมากเกินไปในขณะเดียวกันตัวชุมชนเองก็อยากจะเติบโตตามความต้องการอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่มันก็จะคับเกี่ยวกันหรือคอนทราสต์กันนะฮะแต่ว่าอันนี้แอตตาก็เป็นแค่ผู้ซื้อซึ่งก็ถามว่าแอตตาอยากได้ไหมแอตตาอยากได้เพราะเราก็ต้องพยายามหา new product หาเส้นทางใหม่ๆหา destination ใหม่เพื่อจะไปเป็น product ให้ขายกับชาวต่างชาติค่ะอันนี้ก็สุดท้ายครับเมื่อกี้คุณมิ่งขวัญบอกว่าการท่องเที่ยวเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยคือปัจจัยด้านไหนพวก terrorist อันนี้ความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างข้อที่1 safety นะฮะก็คือไม่อยากให้เกิดอะไรเลยเพราะไม่งั้นมีแต่ลบกับลบข้อที่2ก็โรคต่างๆโรคระบาดซึ่งตอนนี้เริ่มมาแล้วเราเริ่มได้ยินจากเพื่อนบ้านแล้วบางทีเนี่ยอยากให้ immigration เนี่ยเข้มแข็งอย่าใจอ่อนบางทีตัวเลขแค่10,000 คนหรืออะไรที่เราปล่อยเข้ามาง่ายๆเนี่ยหรือจะขอเงี้ยถ้าเรา strong ตั้งแต่นั้นเรากลับเป็นการประกาศว่ามาเมืองไทยแล้วปลอดภัยหรือการจะเพิ่มเทคโนโลยีเรื่องอินฟราเรดว่าใครเข้ามาแล้วมีโรคอะไรเงี้ยเราจะต้องตรวจทันทีอย่าไปปล่อยอะไรง่ายๆอันเนี้ยอย่าไปมองว่ามันจู้จี้ไม่ใช่มันเป็นการสร้างให้เห็นว่าเราเข้มแข็งแล้วเรามีมาตรฐานอันเนี้ยอยากจะให้เข้มตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยเราก็จะได้มั่นใจแล้วก็บริษัทนำเที่ยวเองก็จะได้วางใจว่าที่เราทำการตลาดไปหรือทททเนี้ยช่วยกันโปรโมทแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันแวบเดียวเองนะมันแวบเดียวเลยแล้วทุกอย่างก็นั่งรออีก1 ซีซั่นนั่งรอเป็นปีหน้าแล้วมันทำให้ทุกอย่างพลาดรายได้แทนที่เราจะสร้างรายได้ใช่เพียงเพราะถูกต้องค่ะ1 ซีซั่นนี่ก็เป็นมูลค่ามหาศาลประมาณเท่าไหร่คะ1 ซีซั่นถ้าสมมติว่าหลุดไปแล้วมันหายไปเลยเนี่ยเอาอย่างตัวเลขนะคะอย่างแอตตาปีที่แล้วเนี่ยเราได้ประมาณตัวเลขนะคะที่แอตตาได้5,800,000 คนถ้าคูณจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้จ่ายท่านละ 3,500 บาทต่อคนนะคะคูณเฉลี่ยอย่างน้อยเนี่ย5 วัน 3,500 คูณ 5 คูณ 5 ล้าน 8เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยก็จะประมาณ 28,000 ล้านบาทอันนี้แค่ปีที่แล้วนะคะแค่ปีที่แล้วนี่แค่ 3,500 นะซึ่งเป็นจริงแล้วตลาดยุโรปเนี่ย 5,000 อัพแล้วอยู่7 วันถึง15 วันนักท่องเที่ยวอันนี้คืออย่างต่ำมากๆเลยต่ำมากๆเลยเนี่ยอันนี้แล้วปีที่แล้ว5 ล้าน 8นี่เฉพาะเอกชนนะคะแล้วตัวเลขจริง35 ล้านจะเท่าไหร่มันมหาศาลเลยค่ะ